بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราได้เจออานาติกนะนานมากนะครับหลังจากโดนโควิดไปนะสุดท้ายวันนี้อัลลอฮฺให้เราเจอกันและหัวข้อที่จะได้บะยานนาซีฮัตให้กับตัวผมและพี่น้องอิลมูคู่อามันหรือศรัทธาแบบไหนที่จะเรียกว่ารอดนะวันนี้เลยบอกกับพี่น้องก่อนเลยนะครับว่าสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกส่งได้ถูกใช้จากอัลลอฮฺตะอาลาให้มายังมนุษยชาตินั้นหน้าที่หลักของท่านนบีเราคือการเรียกร้องมนุษย์สู่การอิบาดัตต่ออัลลอฮฺสู่ความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะสิ่งที่มุสลิมมีความเชื่อและอีหม่านมั่นคงเลยนะครับว่าคนจะเป็นคนดีได้คนจะอยู่ในหลักการได้เขาต้องอีหม่านต่ออัลลอฮ์ก่อนจนสิ่งแรกที่ท่านนบีเรียกร้องมนุษยชาติท่านนบีได้กล่าวว่ากูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตุฟลิฮูท่านทั้งหลายจงกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ท่านจะได้รับชัยชนะพี่น้องการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ยอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าว่าท่านนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลผมเลยบอกกับพี่น้องว่าการเป็นมุสลิมการแสดงออกถึงการศรัทธาไม่ใช่เรื่องยากคนคนหนึ่งกล่าวชาฮาดะห์ซอฮิรของเขาเรารับประกันได้แล้วว่าเขาคือมุสลิมส่วนในใจเขาจะกล่าวเพื่อจะเข้าจริงหรือไม่จริงอันนั้นไม่ใช่หน้าที่ที่บ่าวของอัลลอฮ์จะไปตัดสินและจะไปหุกกลมว่าไอ้นี่เข้าหลอกไอ้นี่เข้าจริงเราเลยบอกวันนี้มีบางทีพี่น้องมุอัลลัฟเข้ารับอิสลามกล่าวชาฮาดะห์แต่ปรากฏว่าไม่ละหมาดอยู่ๆไปแล้วไม่ละหมาดเราจะไปบอกได้ไหมครับว่าไอ้คนนี้เข้าอิสลามไม่จริงคนนี้ไม่ใช่มุสลิมคนนี้กล่าวเพื่อจะเอาเมียเราบอกไม่ได้เพราะไม่ใช่เรื่องของเราเพราะอะไรครับพี่น้องไม่ต้องมุอัลลัฟหรอกมุสลิมเดิมๆก็ไม่ละหมาดก็เยอะถ้าอัลลติคนละหมาดทั้งมุเกมสู่เราสองชั้นไม่พอมัสยิดบ้านเรามุเกมในกรุงเทพริมมอเตอร์เวย์เสาอย่างเดียว2 ล้านพี่น้องโดมขึ้นนะครับไอ้โดมแหลมๆอ่ะแล้วถ้าคนละหมาดทั้งมุเกมจริงๆแค่นั้นไม่พอ5 เวลานะไม่นับวันศุกร์ทำไมอะครับมุสลิมเดิมๆที่มีชาฮาดะห์ตั้งแต่เกิดไม่ละหมาดก็เยอะผมเลยบอกกับพี่น้องว่าการแสดงออกว่าเป็นผู้ศรัทธาไม่ใช่เรื่องยากแต่การปฏิบัติที่ถูกต้องตามหลักศรัทธาที่แท้จริงนี่คืออีกสเต็ปที่เป็นเรื่องยากเรื่องราวตรงนี้มีหลักฐานนะครับพี่น้องครั้งหนึ่งท่านอุซามะห์บินเซดรอฎิยัลลอฮุอันฮุซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกไปในสงครามครั้งหนึ่งในขณะที่สู้ศึกกับศัตรูนั้นปรากฏว่ามุชริกคนนั้นเวลาโดนล้อมจากท่านอุซามะห์และชาวอันซอรเขาเลยกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ชาวอันซอรเงื้อดาบจะฟันนะครับพี่น้องในสงครามนะเมื่อได้ยินลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วางดาบทันทีแต่ท่านอุซามะห์ไม่ได้วางอาวุธสังหารฆ่าศึกวันนั้นเสียชีวิตเรื่องราวถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอบสวนอุซามะห์ว่าท่านฆ่าคนที่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อย่างนั้นเหรออุซามะห์ท่านอุซามะห์จึงตอบท่านนบีว่าชายคนนี้กล่าวเนี่ยเขาแค่
กลัวการตายกันนั่นเองกลัวว่าฉันจะสังหารเขาเลยกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ท่านนบีจึงเตือนอุซามะห์ฮะลาชักกตะอันกัลบีเจ้าไปผ่าหัวใจเขาดูเราอุซามะห์เจ้าไปเปิดหัวใจเขาดูเราอุซามะห์วงเล็บจึงรู้ได้ว่าคนนี้กล่าวด้วยกับการไม่จริงเจ้าจะทำยังไงหากชายคนนี้มาในวันกิยามะห์พร้อมกับชาฮาดะห์ซอฮิรตรงนี้พี่น้องครับคนหนึ่งกล่าวชาฮาดะห์กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ปฏิญาณรับอิสลามซอฮิรเขาคือมุสลิมส่วนในใจเขามอบหมายต่ออัลลอฮ์ไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปตัดสินแต่วันนี้ศรัทธาแบบไหนที่อิสลามต้องการศรัทธาอีมานคือกุญแจดอกนี้กุญแจจะไขประตูไม่ได้ถ้ากุญแจไม่มีฟันเสียบได้อย่างเดียวแต่หมุนไม่ไปหมุนแล้วกิ๊ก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 ใช่ไหมเมื่อเหมือนเราไขกุญแจผิดอะไรนะผิดดอกกับพี่น้องเสียบได้แต่เปิดไม่ได้แสดงว่าวันนี้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์การศรัทธาอัลฮัมดุลิลละห์เรามีอยู่แล้วแล้ววันนี้ศรัทธาแบบไหนที่อิสลามต้องการพี่น้องครับคำว่าอีมานภาษาอาหรับเวลาแปลเป็นภาษาในความหมายอีมานเขาบอกตัสดีกันอีมานคือความเชื่ออีมานคือความเชื่อคือความศรัทธาแล้ววันนี้อีมานในทางที่อิสลามต้องการคืออะไรครับพี่น้องตัสดีกุลกัลบการที่หัวใจของคนคนหนึ่งมีความเชื่อบิคุลมาจาอะบิฮิอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเชื่อในทุกๆอย่างที่นบีนำมาเชื่อมั่นทุกอย่างในสิ่งที่อัลลอฮ์บอกเราเคยเห็นกุโบร์อาลัมกุโบร์ไหมเราเคยเห็นอาลัมบารัซักไหมเราเคยเห็นการถูกลงโทษไหมเราเคยเห็นสวรรค์ไหมเราเคยเห็นนรกไหมไม่เคยเห็นแต่เชื่อว่ามีจริงเมื่อเชื่อว่ามีจริงเราจึงปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คืออีมานนี่คือความเชื่อนี่คือความศรัทธาและนี่คือความมุ่งมั่นของบรรดาผู้ศรัทธาทุกคนวันนี้พี่น้องมีความเชื่อพี่น้องมีความศรัทธาอัลฮัมดุลิลละห์นี่คืออีมานแต่วันนี้อีมานที่สมบูรณ์จะไม่ได้อยู่แค่ในหัวใจอีมานที่สมบูรณ์ต้องถูกพัฒนาออกมาเป็นการปฏิบัติด้วยครับพี่น้องอัลลอฮ์สัญญาคนที่จะได้รับชัยชนะและไม่ขาดทุนอิลลัลลดีนอามานูอีมานอันดับแรกวะอามิลุศอลิฮัตและมีอามันศอลิฮ์สองอย่างต้องคู่กันอีมานดีอามันก็ศอลิฮ์อีมานดีไม่มีอามันยังขาดทุนยังไม่ปลอดภัยพี่น้องอัลลอฮ์สัญญาเอาไว้ว่าวะอัดัลลอฮุลลดีนอามานูมินคุมวะอามิลุศอลิฮัตอัลลอฮ์สัญญาแก่คนที่อีมานในหมู่พวกเจ้าและมีอามันศอลิฮ์อีมานที่เข้มแข็งจะพัฒนาสู่การปฏิบัติที่สมบูรณ์อิสลามจึงคิดเนียดคือสิ่งสำคัญแต่เนียดจะมีคุณค่าต่อเมื่อประกอบกับอามันศอลิฮ์จริงหรือไม่พี่น้องตบเมียเงี้ยตบเมียเลยพี่น้องเพี้ยบัดตบทำไมอ่ะมันไม่ตื่นตาหยุดและตบเพื่ออะไรเพื่อมันจะได้หลับคืนพรุ่งนี้มึงไม่ตื่น2 ทีเนียดดีไหมครับสามีเนียดดีนะมะอยากให้เมียลุกตาหยุดลองทำกับไอ้บังที่บ้านคืนนี้สิครับพรุ่งนี้บังไม่ตื่นมาว่าตายแน่ๆไม่ใช่บังตายเราตายตบเมียเลยบอกเนียดดีแต่อามันออกมาไม่สวยงามโมฆะพี่น้องโมฆะอามันไม่ดีแต่เนียดดีก็โมฆะขโมยวัวเพื่อนทำกุรบานทำไมอะพี่น้องเนียดอยากทำกุรบานแต่ไม่มีตังค์ขโมยเงินสุเราเอาไปสะดะกออย่างเงี้ยบอกพี่น้องในละครนะโอเคนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องดูเสือใบในอดีตโรบินฮูดอย่างเงี้ยปล้นคนรวยช่วยคนจน
เป็นฮีโร่สำหรับคนจนถ้าตำรวจจับได้ไหมเข้าคุกทั้งคนรับคนให้เลยนี่ละครความเป็นจริงอิสลามไม่คิดเป็นอย่างนั้นจะปล้นคนรวยมาช่วยคนจนบอกอิสลามก็ห้ามเนียดที่ดีต้องคู่อามานซอเลห์วันนี้อามานซอเลห์จะเกิดเป็นต้นที่มีคุณภาพสวยงามได้พี่น้องเราปลูกต้นกามปูเราปลูกต้นมะม่วงจะให้มันแผ่ร่มเงามันอยู่ที่ต้นไหนตอนแรกครับเมล็ดพันธุ์ดีแต่ลงดินผิดที่ปลูกตายยังไงก็ไม่ขึ้นดังนั้นวันนี้สิ่งพื้นฐานก่อนที่จะเกิดอามานซอเลห์นั่นคืออีหม่านที่ถูกต้องท่านวันนี้อีหม่านต่ออัลลอฮ์หรือยังเชื่อในสิ่งที่อัลลอฮ์บอกหรือยังคำว่าเชื่อในสิ่งที่อัลลอฮ์บอกท่านต้องไม่มีการสงสัยใดๆทั้งสิ้นในสิ่งที่อัลลอฮ์สัญญาพี่น้องดูนะครับว่าบางอย่างที่อัลลอฮ์สัญญาอะไรกับเราเนี่ยบางครั้งมันไม่ตรงกับสิ่งที่ใจเราต้องการพี่น้องจำเรื่องราวนบีท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามได้ไหมตอนที่แม่คลอดนบีมูซาอะลัยฮิสสลามมารดาของนบีมูซาปกป้องลูกชายสุดชีวิตเวลาเราอ่านพี่น้องก็จะเจอว่าแม่ของท่านนบีมูซาเวลาเราได้ยินเขาเล่ากันมาเอานบีมูซาใส่หีบแล้วก็ปล่อยลอยลงน้ำถามคนเป็นแม่จริงๆทำกับลูกอย่างนั้นไหมได้มาแล้วไม่รู้ทำยังไงปล่อยลงในหีบไหลไปตามแม่น้ำนายเลยเราก็เข้าใจว่าอย่างนั้นพอไปดูในตัฟซีรแกอธิบายว่าจริงๆไม่ได้ปล่อยอย่างนั้นนะท่านใส่ในหีบจริงเวลาทหารฟิรอูนมาตรวจท่านเขาเรียกอะไรพี่น้องมัดเชือกเอาไว้กับหีบนะแล้วปล่อยหีบไหลไปตามน้ำเชือกยาวนะครับพอทหารฟิรอูนมาเห็นก็คือสตรีคนหนึ่งนั่งริมน้ำแค่นั้นเองพอทหารฟิรอูนไปนางก็ดึงลูกกลับพี่น้องดึงกลับนะแต่ตักดีรอัลลอฮ์วันนั้นให้หลุดมือพี่น้องแล้วหัวอกคนเป็นแม่หลุดมือไปแล้ววิ่งตามพี่น้องเดินตามปรากฏไปติดที่ปราสาทฟิรอูนเลยดูแผนการของอัลลอฮ์หนีฟิรอูนแทบตายอัลลอฮ์ให้ไปติดที่ฟิรอูนเลยดูพี่น้องทั้งที่ฟิรอูนประกาศว่าถ้าลูกบรรดาอิสราเอลคลอดเป็นชายคือสังหารแล้วทำไมนบีฮารูนรอดครับพี่น้องเคยคิดไหมว่าทำไมนบีฮารูนไม่โดนหนีแบบนี้เขาสังหารปีต่อปีปีนี้หยุดปีนั้นค่ะปีนั้นหยุดปีนี้ค่ะนบีฮารูนอะลัยฮิสสลามเกิดในปีที่ไม่ได้ถูกประหารพอดีรอดนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเกิดในปีที่โดนประหารหลุดพี่น้องแต่อัลลอฮ์ต้องการทดสอบและเพิ่มอีมานความยำเกรงให้กับแม่นบีมูซาอะลัยฮิสสลามหลุดไหลไปติดที่วังฟิรอูนคนเก็บขึ้นมาภรรยาฟิรอูนอีกอย่าด่ากันหรอกไอ้นั่นครับภรรยาฟิรอูนอีกแต่อัลลอฮ์สัญญาว่าจะคืนนบีมูซาให้กับแม่ของเนี่ยดูตามอาดะห์หมดโอกาสที่จะได้คืนพี่น้องแต่แม่นบีมูซาอะลัยฮิสสลามเชื่อมั่นในอัลลอฮ์เชื่อมั่นในคำสัญญาของอัลลอฮ์พี่น้องสุดท้ายความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์จะสอนมุมินผู้ศรัทธาไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าอัลลอฮ์ฟิรอูนมีอำนาจล้นแผ่นดินอียิปต์ในตอนนั้นแต่สุดท้ายอัลลอฮ์ให้นบีมูซาโตในวังฟิรอูนเลยกินนมใครไม่ได้นอกจากผู้หญิงคนนี้คนเดียวสุดท้ายแม่นบีมูซาอะลัยฮิสสลามเอานบีมูซามาเลี้ยงกลางคืนก็พากลับนอนในวังฟิรอูนสบายกว่าปกติสบายกว่าปกติเลยบอกพี่น้องวันนี้ว่าอีหม่านความศรัทธานั้นอัลลอฮ์จะไม่ให้ได้มาโดยง่ายได้พี่น้องบอกทำไมวันนี้ฉันลำบากในชีวิตทำไมวันนี้ฉันเดือดร้อนฉันยากจนฉันมีปัญหาทุกปัญหาที่เกิดอัลลอฮ์ต้องการจะเพิ่มอีหม่านในท่านถ้าไม่เกิดมุซีบะห์ไม่เกิดบททดสอบ
เราจะวัดไม่ได้ว่าอีมานเราตอนนี้แค่ไหนผมบรรยายให้พี่น้องได้ผมบอกให้พี่น้องได้แต่วันนี้วัดว่าอีมานผมเข้มแข็งแค่ไหนอีมานวัดไม่ได้บนเวทีบรรยายอีมานวัดไม่ได้บนเวทีที่อยู่ข้างล่างอีมานจะวัดได้วะลานะบลุวันนะคุมโดยที่อัลลอฮ์ทดสอบไหนบางพูดบรรยายเรื่องอดทนอัลลอฮ์สอบกับบาลาบนคนแรกเลยเราเหมือนเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกอาจารย์คนหนึ่งไม่ใช่หนึ่งเมืองไทยนะบรรยายเรื่องความอดทนประมาณ3 ชั่วโมงพี่น้องเรื่องซอบัตนะ2 หรือ 3 ชั่วโมงลงไปข้างล่างรองเท้าอาจารย์หายเรียกอิหม่ามมาว่ารองเท้านี่ของนอกนะอิหม่ามทำไมไม่มีที่เก็บมีโต๊ะแชร์แก่ๆเดินออกมาพี่น้องบอกอาจารย์ซอบัตอาจารย์เพิ่งบรรยายเรื่องอดทนเลยอาจารย์บอกอดทนมีหลายระดับโต๊ะแชร์บอกแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่มีบอกว่าหลายระดับแสดงว่าวัดอีหม่านเลยว่าเวลาพูดใครก็พูดได้และสิ่งพูดที่น่ากลัวที่สุดที่นบีบอกคือมุนาฟิกอาลีมุลลิซันคนนิฟากที่พูดเก่งนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกสิ่งที่นบีกลัวมากพูดเก่งแต่หัวใจกลับกรอกวันนี้บททดสอบมาพี่น้องอัลลอฮ์ต้องการจะยกระดับอีหม่านท่านทำไมจนน่ะทำไมโควิดอัลลอฮ์ให้เราเจอโรคระบาดสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ส่งเพราะซีนามากเราไม่ได้ซีนาทำไมเราโดนกระทบด้วยภูเก็ตทำไมเงียบสถานที่ที่เงินหมุนเวียนกี่พันล้านทำไมยุติอ่ะพี่น้องทั้งหมดเกิดขึ้นนั่นคือมันเป็นอิบาระห์เป็นบทเรียนแก่บรรดามุมินผู้ยำเกรงให้ท่านเชื่อมั่นในอัลลอฮ์เพิ่มอีกทวีคูณว่าทั้งหมดสิ่งทดสอบมาอย่างฉันอินนาลิลลาห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนฉันเป็นของอัลลอฮ์วันหนึ่งฉันต้องกลับสู่อัลลอฮ์อัลลอฮ์ทดสอบยังไงผู้ศรัทธาต้องอีหม่านเชื่อมั่นว่าวะมัยยัตตักิลลาห์ยัจอัลละฮูมัคเราะญะอัลลอฮ์จะให้ทางออกอัลลอฮ์จะให้ทางออกผมไปภูเก็ตมาก่อนจะมากรุงเทพไปเยี่ยมพี่น้องท่านหนึ่งเป็นผู้บริหารเครือโรงแรมที่ใช้ได้นะครับในภูเก็ตตอนนี้ลาออกมาขายกาแฟเล็กๆในบ้านหน้าบ้านนะถ้าพี่น้องดูในเพจเราไปเยี่ยมบอกบังถามตรงๆนะบังได้เงินเดือนเท่าไหร่ตอนนั้นแกบอกว่าขั้นต่ำเลยนะอาจารย์ไม่นับพิเศษนะฮะก็ประมาณ100,000 ต้นอัลลอฮ์บาง100,000 ต้นจะบอกอินนาลิลลาห์ก็ใช่อัลฮัมดุลิลลาห์ก็ใช่มาชาอัลลอฮ์ก็ใช่บาง100,000 ต้นระดับพนักงานอย่างเราเล็กๆน้อยๆ10,000 กว่านี่อัลฮัมดุลิลลาห์เลยนะบาง100,000 ต้นอัลลอฮ์ให้โดนเรื่องโควิดแป๊บหนึ่งหยุดชะงักนิดหนึ่งแต่เงินยังมีอยู่นะฮะและทำไมบางทิ้งงานนั้นนะแล้วออกมาทำร้านกาแฟเล็กๆและกาแฟอร่อยด้วยเขาพูดคำเดียวพี่น้องว่าตอนผมอยู่บริษัทอยู่โรงแรมนะครับอาจารย์อัลฮัมดุลิลลาห์เงินผมไม่เคยห่วงเลยแต่อย่างเดียวผมไม่มีเวลาในการอิบาดัตเท่าไหร่อัลลอฮ์ให้เตือนตอนโควิดผมกลับมาอยู่บ้านได้ทบทวนได้คิดเรื่องราวของชีวิตแล้วมันจริงยิ่งอยู่สูงยิ่งปวดหัวตอนเป็นพนักงานลูกน้องเขาสบายๆเช้าเย็นกลับพอขึ้นเป็นหัวหน้าเงินเยอะแต่อามานะห์ต่างๆรุมเร้าเลยตัดสินใจบอกผมจะหยุดแล้วมาทำธุรกิจอะไรนะครับเพื่อจะได้อิบาดัตต่ออัลลอฮ์อย่างเต็มที่แล้วผมถามว่าแล้วลูกบังล่ะภรรยาบังล่ะครับเขาตอบมาคำเดียวว่าลูกผมบอกกับผมว่าถ้าพ่ออยู่ตรงนั้นแล้วเครียดนะพ่อมาทำงานของเราแต่พ่อตัดสินใจแน่วแน่กำลังใจจากลูกจากภรรยายุติตรงนั้นมาทำแบบนี้ว่ามัยยัตตักิลลาห์ยัจอัลละฮูมัคเราะญะเชื่อมั่นในอัลลอฮ์สิพี่น้องยำเกรงอัลลอฮ์ให้ทางออก
สุดท้ายเงินแสนหาย ขายได้เล็กๆน้อยๆอยู่ได้จนถึงวันนี้ความหรูหราอาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ความสบายใจเพิ่มขึ้นละหมาดได้5 เวลามัสยิดอินชาอัลลอฮ์สิ่งที่อัลลอฮ์ให้ตามมานึกอย่างเดียวว่ามุสลิมต้องอีหม่านเชื่อมั่นว่ายำเกรงอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้ทางออกนี่คือคำว่าอีหม่านเชื่อมั่นในสิ่งที่เรายังไม่เห็นแต่มั่นใจอันใดอัลลอฮ์พูดนั่นคือเรื่องจะจริงเรื่องจริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครั้งหนึ่งพี่น้องครับมีซอฮาบะห์นบีท่านหนึ่งจารีนรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นคนจนมากจารีนตื่นเช้ามาวันหนึ่งพี่น้องในบ้านไม่มีอะไรกินเลยไม่มีอะไรกินเลยคำว่าไม่มีอะไรกินของซอฮาบะห์พี่น้องอย่านึกว่าไม่มีอะไรกินเหมือนเรานะเราเจอโควิดในครัวยังมีไข่เราเจอโควิดในครัวยังมีข้าวสารเราเจอโควิดเรายังมีอาหารประทังชีวิตซอฮาบะห์ถ้าไม่มีอะไรคือหินผูกท้องอย่างเดียวสามีภรรยาตื่นมาหิวมากไม่มีอะไรเลยภรรยาบอกสามีว่าท่านไปขอจากท่านรอซูลเถอะซอฮาบะห์เวลาไม่มีอะไรพี่น้องจะไปหาใครหาท่านนบีและอัลลอฮ์ท่านนบีก็ไม่ใช่มีนะครับพี่น้องอาลีซุฟากี่17-80 คนอยู่กับมัสยิดกับท่านนบีทุกวันเลยชะเง้อตามาที่ห้องนบีบางวันก็รอก็ซอฮาบะห์จะรู้ว่าถ้านบีไม่เอาอะไรมาให้ทานแสดงว่านบีก็ไม่มีทานเหมือนกันถ้านบีไม่ส่งอินพาลาไม่แสดงว่านบีก็ไม่มีอะไรกินเจรินจึงเดินไปหาท่านนบีที่มัสยิดเพื่อจะขอความช่วยเหลือขอบริจาคขอความช่วยเหลือเพราะไม่มีอะไรแล้วพี่น้องระหว่างเดินไปใกล้จะถึงมัสยิดได้ยินท่านนบีกำลังอบรมซอฮาบะห์ของท่านว่าในความหมายใครที่ไม่ขอจากเพื่อนมนุษย์อัลลอฮ์จะให้เขาพอเพียงนบีไม่ได้พูดกับจารีนนะครับท่านนบีกำลังอบรมซอฮาบะห์ที่อยู่ในมัสยิดท่านนบีกำลังสอนว่าเกิดเป็นคนอย่าหัดขอคนถ้าเจ้าไม่พึ่งพาขอความช่วยเหลือจากมนุษย์อัลลอฮ์จะช่วยให้เจ้าพอจารีนฟังยังไม่ทันถึงมัสยิดเลยพี่น้องเดินกลับบ้านเลยกลับบ้านแล้วตั้งปฏิฐานว่าฉันจะไม่ขอความช่วยเหลือจากใครสุดท้ายพี่น้องที่รักท่านจารีนรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าท้ายที่สุดฉันคือคนหนึ่งที่มีทรัพย์มากในมะดีนะห์ทำไมครับพี่น้องอีหม่านและเชื่อมั่นวันนี้เราอีหม่านไม่มั่นคงเจอทดสอบนิดเดียวสั่นคลอนเลยอีหม่านอัลลอฮ์จะให้เพิ่มต้องมีบททดสอบต้องมีความพยายามท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามครั้งหนึ่งเคยบอกกับอัลลอฮ์ว่ารับบิอารินีคัยฟะตุฮิลเมาตะโอ้พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าได้โปรดทำให้ข้าพระองค์เห็นเถอะว่าพระองค์ให้คนตายฟื้นขึ้นได้ยังไงพี่น้องดูนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามบอกกับอัลลอฮ์อยากเห็นว่าอัลลอฮ์ทำให้คนที่ตายแล้วฟื้นได้ยังไงกอลอวะลัมตุมินเจ้าไม่อีหม่านเลยอิบราฮิมนบีอิบราฮิมตอบกลับว่ากอลบะละหาไม่ได้ข้าอีหม่านแล้วเต็มร้อยวะลากินลิยะตมะอินนะกัลบีแต่อยากจะให้หัวใจมันสงบตรงนี้พี่น้องต้องฟังตัฟซีรเราจึงจะเข้าใจอย่าอ่านกุรอานผิวเผินและท่านจะงงว่านบีอิบราฮิมยังไม่สงบใจในอัลลอฮ์เหรอเปล่านบีอิบราฮิมเชื่อมั่นเหมือนเราเชื่อมั่นเราเชื่อไหมครับว่าเราจะฟื้นวันกิยามะห์พี่น้องเชื่อหรือไม่ถ้าไม่เชื่อศาลา8จองได้เลยถ้าไม่เชื่อไปได้เลยพี่น้องไม่หมดจากความเป็นมุสลิมเรียบร้อยเชื่อมั่นแล้วถามพี่น้องว่าเราเคยเห็นคนตายอายุเราตายแล้วลุกขึ้นมีไหมฮะเคยเห็นไหมครับอยู่นอนอยู่ดูทีวีที่บ้านเคาะประตูอัสสลามุอะลัยกุมเปิดอ้าวยอดกลับมาตอนไหนเพิ่งฝังเมื่อเย็นเอง
เราไม่เคยเห็นแต่เราเชื่อไหมเชื่อนี่เขาเรียกว่าอิลมุลยะกีนเชื่อมั่นโดยผ่านความรู้ที่นบีบอกใช่ไหมครับนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามเชื่อมั่นในอิลมูที่อัลลอฮ์ให้รับยะกีนแต่นบีอิบราฮิมต้องการเพิ่มขึ้นด้วยกับไอนุลยะกีนเชื่อมั่นด้วยการเห็นโดยสายตาเลยเราไปขออัลลอฮ์แบบนบีอิบราฮิมไม่ได้นะไม่ได้นะครับสุดท้ายเมื่อนบีอิบราฮิมบอกอัลลอฮ์จึงบอกนบีอิบราฮิมว่าถ้าดังนั้นฟะคุดอัรบะตัมมินัตตัยรเอานกมา4ตัวอิบราฮิมฟะซุรฮุนนะอิลัยกะซุมมะจัลอะลาคุลลิจับลิมินฮุนนะจุซอะเอานกมา4ตัวอิบราฮิมรวมไว้และหลังจากนั้นเจ้าจงเชือดและสับนก4ตัวให้ละเอียดให้หมดและคลุกเขาเรียกอะไรนะพี่น้องคลุกเคล้าเข้ากันให้ปนให้เละและเอาส่วนทั้งหมดไปตั้งบนหุบเขาต่างๆซุมมาดอูฮุนนะและหลังจากนั้นเจ้าจงเรียกมันด้วยการเอาหัว4ตัวนกนี่นะพี่น้องตั้งที่เจ้าส่วนอวัยวะอื่นกระจายหมดทั่วภูเขาซุมมาดอูฮุนนะยะตีนะและมันจะมาหาเจ้าด้วยความรีบเร่งทันทีที่นบีอิบราฮิมเรียกพี่น้องครับมาหมดเลย4ตัวและเข้าสู่อวัยวะมันเป๊ะพอดีอีมานเขาเรียกว่าเห็นไปขนาดนั้นจะเหลือความสงสัยเหลือความไม่แน่ใจอะไรไหมไม่มีกว่าจะเอานกกว่าจะเชือดนกกว่าจะปีนไปบนเขากว่าจะกลับมาเรียกต้องพยายามไหมต้องพยายามและอีมานเราวันนี้จะเพิ่มได้ยังไงถ้าเรานอนเล่นเฟซอย่างเดียวอีมานเราจะเพิ่มได้ยังไงถ้าวันนี้เราเดินห้างอย่างเดียวอีมานจะเพิ่มได้ยังไงถ้าไม่ฟังเรื่องศาสนาเลยอีมานจะเพิ่มได้ยังไงถ้าวันนี้เราหมดไปกับดุนยาอย่างเดียวเลยอีมานจะเพิ่มต่อเมื่อมีความพยายามอัลลอฮ์ยุติธรรมและเมื่อได้อีมานเพิ่มท่านจะรู้สึกอยากปฏิบัติอามัลซอลิห์ท่านขยันในการอ่านกุรอานท่านขยันในการถือศีลอดท่านอยากจะละหมาดตะฮัจญุดท่านอยากจะละหมาดดุอานั่นคืออีมานที่เพิ่มจงพยายามวิธีจะให้อีมานเพิ่มนะครับพี่น้องอันดับแรกอินนัมัลมุอ์มินูนัลลดีนอิซาซุกิรัลลอฮ์วะจิลัตกุลูบุฮุมคนมุมินเวลาได้ยินชื่ออัลลอฮ์ใจเขาจะกลัวจงฟังเรื่องราวศาสนามากๆวันนี้พี่น้องใครยังไม่แต่งงานมีไหมครับหรือคนที่มีลูกมีหลานที่ยังไม่นิกะห์วันนี้นะพี่น้องผมแนะนำว่าหาสามีหาลูกเขยไม่จำเป็นต้องหาให้ได้ระดับโต๊ะครูนะบางคนโต๊ะครูมาขอฉันให้เลยนะให้เลยนะบางคนแซวผมอีกบอกอาจารย์ไปบรรยายที่นู่นที่นี่มีคนมาให้ไหมบอกถ้าให้ชาเนี่ยมียกชาให้เนี่ยมีอัลฮัมดุลิลละห์อย่าทดสอบเรื่องนั้นนะครับเรื่องนี้อันตรายมากแล้วบอกเราผมใครจะมาให้จะไปเลี้ยงดูยังไง3-4 คนคนเดียวอัลฮัมดุลิลละห์บอกว่าและมาในอีกทัศนะผมบอกไม่จำเป็นพ่อแม่ต้องหาคนอาเลมคนจบนอกไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้วันนี้ถ้ามีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาขอลูกสาวท่านเขาละหมาด5 เวลาเขาอยู่ในคันลองศาสนาไม่ยุ่งกับบุหรี่ยาเสพติดฟังบรรยายอาทิตย์ละครั้งพอแล้วได้ขนาดนี้เนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์เพราะอะไรรู้ไหมพี่น้องนี่คือคนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเวลาคนมาหาเจ้าในการสู่ขอเจ้าพอใจในอัคลากในศาสนาเขาแต่งเลยได้แค่นี้นะครับพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์สุดยอดแล้วท่านได้ภรรยาซอลิยะห์ไปดูผู้หญิงคนหนึ่งไม่ต้องรอจบนอกจบอุซูลุดดีนชะรีอะห์เลยผู้หญิงคนนี้มีอามันละหมาดเจอบ่อยๆฟังงานศาสนานะอินชาอัลลอฮ์การันตีประมาณ 70% อีก 30% ให้สืบนะอีก 30% สืบไปน้องทำไมอะครับวันนี้ได้คนมีอีหม่านมาอยู่แบบนี้อัลฮัมดุลิลละห์ฟังศาสนาพาครอบครัวฟังศาสนาเรื่องราวของศาสนาเพื่อจะได้เพิ่มอีหม่านนี่คือวิธีการแรกแล้ววัดตัวเองว่าวันนี้เวลาเราได้ยินชื่ออัลลอฮ์
ใจเรากลัวอัลลอฮ์ไหมเวลาเรามาละหมาดวันศุกร์เขาเตือนอิตตักิลลาฮ์วัตตะกุลลอฮ์ยำเกรงอัลลอฮ์กลัวอัลลอฮ์กลัวจริงไหมทั้งคอเตบและมะมูมเลยกลัวจริงหรือไม่กลัวจริงหรือไม่คำว่ากลัวอัลลอฮ์มันไม่ใช่เหมือนกลัวเสือมันไม่เหมือนกลัวผีนะพี่น้องกลัวเสือกลัวมักลุกยิ่งกลัวยิ่งอยากหนีออกจากมันแต่อัลลอฮ์ยิ่งกลัวยิ่งอยากเข้าใกล้ยิ่งกลัวยิ่งอยากเข้าใกล้ชิดนี่คือกลัวอัลลอฮ์วันนี้ได้ยินเสียงอาซานเข้าเวลาละหมาดชื่ออัลลอฮ์ขึ้นอันดับแรกอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮ์ผู้ยิ่งใหญ่ฮัยยะอัลสลามมาละหมาดมาสู่ชัยชนะวันนี้ดูอัลลอฮ์สอบนิดเดียวพี่น้องงานดุนยาก็มีเวลาละหมาดก็เข้าถ้าไม่ไฟบังคับจริงๆพี่น้องลองบอกให้เขารอเราแป๊บหนึ่งฉันจะละหมาดอิบาดัตต่ออัลลอฮ์ผมไปเจอที่หนึ่งไม่ใช่มุสลิมนะสุดยอดมากรถผมท่อพังท่อมันแตกท่อหลุดเลยจะไปออกผมไปประมาณ5:10 ถึงร้านเขาเท่าแกบอกขอโทษนะบังร้านผมปิดระบบ5 โมงเป๊ะ8 โมงเริ่ม5 โมงจบเลยนิดเดียวเองเท่าแกแป๊บเดียวขอโทษจริงๆนะครับบังผมลูกน้องผมเป๊ะการันตีกันเลยรถมากี่10 คันก็ไม่รับให้มากเท่าไรก็ไม่รับเท่าแกไม่ใช่มุสลิมนะแต่เวลาเท่าแกถ้าพักจบคือจบวันนี้มุสลิมเมื่ออัลลอฮ์เรียกสู่การอิบาดัตเรากลับปล่อยชีวิตเราให้ดุนยาอายเท่าแก่ร้านท่ออายเท่าแก่ร้านท่อเขาหยุดพักเพื่อพักดุนยาแต่วันนี้เราจะได้พักทั้งหัวใจและวิญญาณสู่การละหมาดเราให้ไม่ได้วะจิลกุลูบะฮุมหัวใจเรายังไม่อีมานพอหัวใจเรายังไม่เชื่อมั่นและยังไม่สงบนิ่งต่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่างเต็มร้อยตรงนี้แหละครับพี่น้องจงเพิ่มอีมานด้วยการฟังเรื่องราวของศาสนา2กุรอานคือยาจะเพิ่มอีมานท่านว่าอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุซาดัตฮุมอีมานะเมื่อเสียงกุรอานได้ถูกอ่านแก่เขาอีมานเขาจะเพิ่มและวิธีที่3อันนี้เป็นวิธีที่คิดไม่ถึงนะวิธีการเพิ่มอีมานจงออกไปเที่ยวอย่าอยู่แต่บ้านอัฟลัมยาซีรูฟิลอัรฎพวกเขาไม่ออกไปท่องไปตามหน้าแผ่นดินเหรอมุสลิมต้องเที่ยวเข้าใจไหมอย่าอยู่บางคอแหลมอย่างเดียวไปปลายทอนบ้างไปเที่ยวทำไมอิสลามไม่เที่ยวกลับไปเลยมะไอ้บางคนไหนยังไม่เคยพาเราไปเที่ยวบังไปเราฮันนีมูนรอบ4ทำไมอะครับบอกว่าการออกไปเที่ยวอัลลอฮ์ส่งเสริมแต่เที่ยวของมุสลิมจะไม่เหมือนเที่ยวกับคนไม่ใช่มุสลิมเขาเก็บภาพสวยงามของวิวเราเข้าไปแล้วพี่น้องดูความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์สร้างต้นไม้ต้นเดียวที่ขึ้นก็มีเหตุผลในการสร้างของอัลลอฮ์พี่น้องอยู่เชียงใหม่พี่น้องไปเบตงพี่น้องลงใต้พี่น้องขึ้นเหนือไปที่ไหนก็ตามต้นไม้ต่างชนิดภาษาพูดก็ต่างชนิดสีผิวก็ต่างชนิดถ้าท่านไปเห็นอย่างนั้นแล้วท่านคิดถึงอัลลอฮ์อีหม่านท่านเพิ่มเที่ยวนะเขารณรงค์เที่ยวไทยตอนนี้เพราะไปนอกไม่ได้ไอเราจะไปได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ไปอยู่แล้วเที่ยวไทยหรือเที่ยวไหนไม่สำคัญเที่ยวอีหม่านต้องเพิ่มด้วยการมองในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์แล้วเวลาไปเที่ยวแบบนี้ไม่ต้องรอไปทัวร์เป็นคณาจารย์ก็ได้รอมัสยิดอาติกจัดจะได้มีอาจารย์มาบรรยายก็ดีแต่สิ่งหนึ่งเวลาไปกับแฟนนะครับเวลาไปกับลูกขี่รถไปตามทางพี่น้องดูการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งนี้สอนลูกได้เต็มร้อยสิ่งที่จะเพิ่มอีมานจงออกไปดูความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์จงออกไปดูความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์แล้วท่านจะเห็นว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่จริงๆอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่จริงๆสิ่งหนึ่งพี่น้องที่อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานและเราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ามาซารัลฟาซาดุฟิลบารวัลบะฮ์ความเสียหายหายนะที่เกิดทั้งบนพิภพและบนจริงๆมากะซะบัตไอดินนัส
คือสิ่งที่มนุษย์มันทำขึ้นจริงหรือไม่ภาพทิวทัศน์ทั้งหมดพังลงเพราะสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นอัลฮัมดุลิลละห์เราไปภูเก็ตไปน้องกระบี่พังงาตอนนี้พี่น้องดูความสวยงามที่อัลลอฮ์สร้างอย่างแท้จริงไม่มีการจัดฉากไม่มีการเสียหายความเสียหายของทั้งหมดลดลงนี่คือความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์จงท่องเที่ยวเพื่อท่านจะได้เพิ่มอีมานและอีมานเรามันมีขึ้นมีลดดังนั้นท่านจงประคองอีมานให้ได้วิธีวัดง่ายๆนะครับพี่น้องว่าวันนี้ท่านอีมานขึ้นหรือไม่เป็นมุมินหรือไม่วันไหนถ้าท่านทำผิดนิดเดียวท่านจะไม่สบายใจทั้งวันแต่ถ้าวันนี้ทำผิดไปแล้วรู้สึกชิวๆรู้สึกเฉยๆเช็คเลยพี่น้องอีมานพังแล้วจงเป็นอีมานท่านจงให้เป็นเหมือนมิวเซเว่นรู้จักมิวเซเว่นไหมหรือรถอะไรก็ได้ยุคนี้นะพี่น้องดูนะเวลาถอยมีเสียงเตือนใกล้จะชนอะไรนะติดระวังนะมีเหลืองมีเขียวมีเหลืองมีแดงเขียวยังปลอดภัยถ้าเหลืองต้องระวังแดงเรียบร้อยแค่นิดเดียวฉะนั้นเขียวตอนจังหวะขยันเหลืองเริ่มขี้เกียจดูอาถ้าไปจังหวะแดงถึงขนาดเริ่มขี้เกียจละหมาดซุฮรมีสัญญาณเตือนนี่คือมุมินอย่าเป็นเหมือนรถสมัยเก่าชนหักไปแล้ว3 ต้นยังไม่เตือนอะไรเลยวันนี้อีหม่านมุมินนะพี่น้องมันต้องเตือนตัวเองได้ว่าท่านกำลังลดหรือกำลังเพิ่มแล้วอินชาอัลลอฮ์เมื่ออีหม่านท่านเพิ่มมันจะส่งถึงอามานที่ซอละห์ออกมาคนเวลาอีหม่านเพิ่มเขาจะดูมักลุกทั้งหมดเล็กในสายตาเขาจะไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะละหมาดได้เขาจะอิบาดัตได้เขาจะยืนหยัดความเป็นมุสลิมได้โดยที่เขามีพลังในการอามันคนมีอีมานเพิ่มเขาจะดูแลในอามันต่างๆทั้งการละหมาดทั้งอะไรต่างๆเขาจะดูแลได้คนอีมานเพิ่มเขาจะดูแลคนในครอบครัวเขาคนในครอบครัวนะพี่น้องภรรยาเราลูกสาวเราสามีเราสอดส่องนะครับพี่น้องวันนี้จงสอดส่องตัวเองให้เยอะจงเช็คครอบครัวตัวเองให้มากอย่ายุ่งเรื่องคนอื่นเยอะคนอีมานอ่อนคือคนที่ชอบเรื่องคนอื่นเข้าใจไหมเข้าใจไหมผมเป็นคนน่ารักไม่พูดคำหยาบนะเป็นคนที่ชอบเรื่องคนอื่นอะไรครับสอดแทรกสาดส่องอะไรไปหมดวุ่นวายเลยแต่ถ้าภาษาชาวบ้านอีกแบบนี่ผู้ใหญ่เยอะกว่าวัยรุ่นถ้าวัยรุ่นหมดเนี่ยผมใช้แบบไม่มีซับสไครต์อะไรไม่มีซับไตเติ้ลเลยนะอย่ายุ่งเรื่องคนอื่นเยอะคนอีมานดีเขาจะยุ่งเรื่องตัวเองเยอะอานับบินกอยส์รอดิอัลลอฮิมะฮุลลอฮ์ตาบีอินท่านหนึ่งอานับบินกอยส์นี่ชอบบางทีจุดไฟขึ้นนะพี่น้องในไฟตะเกียงนะและแย่นิ้วเข้าลองไปทำดูท่านจุดไฟและแย่นิ้วแบบนี้นะทำอยู่คนเดียวพอแย่เข้าร้อนชักออกคนบอกอันนับทำอะไรของท่านเดี๋ยวแย่เดี๋ยวชักเดี๋ยวแย่เดี๋ยวชักอันนับบอกว่าฉันลองดูนะไฟดุนยาฉันยังทนไม่ได้แม้แต่วินาทีเลยแล้วไฟนรกฉันจะทนได้ยังไงพกไฟแช็กสิครับเวลาจะทำชั่วลองจุดเล่นๆนะพี่น้องลองแย่ฟึบฟับแต่เวลาทำจริงๆมันไม่ทันแล้วอานับลองทำแบบนี้จนอานับเป็นกอยส์หนึ่งในอาบิดหนึ่งในผู้อิบาดัตอย่างเคร่งครัดและเยอะมากคนถามอานับเป็นกอยส์ว่าท่านอานับท่านมีปรัชญาในการดำเนินชีวิตยังไงอานับตอบว่ายังไงรู้ไหมพี่น้องวิถีทางสำเร็จของท่านทำยังไงอานับบอกว่าฉันก็จะไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นเหมือนกับที่ท่านทำตอนนี้เข้าใจไหมอานับบอกว่าวิธีการสำเร็จที่สุดในความหมายสรุปอย่ายุ่งเรื่องคนอื่นเยอะจงยุ่งเรื่องตัวเองให้มากเราขยันในการสอดเรื่องชาวบ้านแต่เราขี้เกียจในการสอดเรื่องตัวเองคนที่สุดยอดคือคนที่ด่าตัวเองได้คนที่ตำหนิตัวเองได้นั่นคือคนที่มีโอกาสพัฒนาเป็นคนดีแต่คนที่ถนัดในการด่าคนอื่นนี่คืออีหม่านที่อ่อนแอพี่น้องดูตัวเองนะครับและพัฒนาอีหม่านขึ้นให้เต็มให้ได้อินชาอัลลอฮ์และอีหม่านเวลาขึ้น
วันนี้เลยบอกพี่น้องว่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งที่กลัวที่สุดคือการลดของอีมานท่านนบีจึงบอกว่าจัดดิดูอีมานะกุมจงให้อีมานของพวกท่านใหม่อยู่เสมอซอฮาบะห์ถามนบีว่าไกฟะนุจัดดิดูอีมานะนะเราจะให้อีมานเราใหม่ได้ยังไงยารอซูลุลลอฮ์อักซิรุมินกอลิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จงให้มากในการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มันจะล้างหัวใจมันจะเพิ่มอีมานอินชาอัลลอฮ์วันนี้ลองถามตัวผมและตัวท่านเราคุยเรื่องดุนยากับเรื่องของอัลลอฮ์อันไหนเยอะกว่ากันพี่น้องเดี๋ยวผมให้โอกาสถามอาสมศักดิ์แป๊บหนึ่งใจเย็นนะอาสมศักดิ์ใส่เสื้อลายแล้ววัยรุ่นใจเย็นนะอาสมศักดิ์แป๊บหนึ่งผมว่าผมลายคนเดียวแล้วนะอาสมศักดิ์ลายด้วยอันทำตัวนี้แหละเลยบอกว่าดูสิลืมแล้วอาสมศักดิ์อินได้ผมพูดว่าอะไรนะครับเมื่อกี้มาซานิวเลชผมบอกดูสิลืมอิมานนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะบอกมีขึ้นมีลงแล้วเลยบอกพี่น้องว่าอีหม่านตรงนี้นะครับเช็คตัวเองและพยายามพัฒนาอามานตัวเองให้มากขึ้นอย่าเช็คคนอื่นและสำคัญที่สุดท่านต้องตรวจสอบตัวเองทุกวันนะซอฮาบะห์กังวลที่สุดตรงนี้นบีจะบอกจงให้มากในการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราพูดเรื่องอัลลอฮ์เยอะหรือเรื่องดุนยาเยอะวันนี้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์เรายังขี้เกียจพูดเราเรียนหะดีษเราฟังแปลเราฟังบรรยายตั้งนานหลายรุ่นเพื่อนตายไปก็เยอะเรารู้ว่าซุบฮานัลลอฮ์บิฮัมดิซุบฮานัลลอฮิลอาซิมหนักในตาช่างวันกิยามะห์เป็นที่รักสำหรับอัลลอฮ์ถามตัวเองและตอบตัวเองว่าวันนี้กล่าวซุบฮานัลลอฮ์บิฮัมดิซุบฮานัลลอฮิลอาซิมถึง50 ครั้งไหมแล้ววันนี้คุยเรื่องดุนยาถึง50 ครั้งไหมเราคุยตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนอีกครั้งนี่คืออีมานที่อ่อนแอของผมและของท่านเรารู้ไหมผลบุญกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ขนาดไหนเรารู้วันนี้เรากล่าวถึง100ไหมเรารู้ไหมเราฟังหะดีษเราฟังบรรยายแม้กระทั่งคนบรรยายเองเราพูดว่ากล่าวอิสติฆฟารนบีกล่าวไม่ต่ำกว่า70เป็น100 ครั้งต่อวันนั่นมะซูมวัลลอฮ์อินนีลาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์นบีบอกขอสาบานต่ออัลลอฮ์ฉันกล่าวอิสติฆฟารต่ออัลลอฮ์เนี่ยในวันอักฟารมิน70 มะเราะห์มากกว่า70 ครั้งใน1 วันไม่มีบาปคนอัลลอฮ์ปกป้องไม่ต่ำกว่า70หรือเป็น100ของเราบาปเป็นกระบุงวันนี้ได้20 คำหรือยังที่เกินอัลฮัมดุลิลละห์แต่นับเป็นเปอร์เซ็นต์บางคนยังไม่ได้เริ่มเพิ่งกล่าว3 ครั้งตอนซุบฮ์เมื่อกี้อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์เรากล่าวอย่างเก่งถ้าแบบชะบาบวัยรุ่นมาอาจจะขยัน15 ครั้งต่อวัน3 ครั้งหลังวักตู5 เวลา15 ครั้งคนมีบาปท่วมวันละ15 ครั้งคนไม่มีบาปเลยวันละเป็น100พี่น้องดูนะครับนี่คืออีมานอินชาอัลลอฮ์แล้ววันนี้อีมานมาที่อาสมศักดิ์บอกมันมีขึ้นมีลงมันมีขึ้นมีลงเมื่อใดเราทรยศอัลลอฮ์มันจะลงทันทีแล้วเวลาอีมานลงท่านจงให้มันขึ้นด้วยการต่ออัดอัลลอฮ์อะลัยกุมบินญะมาอะห์สิ่งหนึ่งที่จะทำให้อีมานเพิ่มอย่าอยู่คนเดียวนะพี่น้องอะลัยกุมบินญะมาอะห์ต้องเป็นญะมาอะห์ฮิกมัตหนึ่งเวลาเราอยู่กับเพื่อนหลายๆคนมีญะมาอะห์มี5-6 คนในกลุ่มวันหนึ่งเราลดแต่เพื่อนมันแข็งเราดูเนี่ยมันกระทบกับเราด้วยเราจะได้กระตุ้นตัวเราเองเพราะเป็นไปไม่ได้5 คนลงพร้อมกัน5 คนถ้างั้นเลิกคบนะครับนะบทจะขึ้นพร้อมกันบทจะลงหมดเลยคนจะไม่เป็นอย่างนั้นเวลามันอยู่บางทีเราลงมันขึ้นวันเราขี้เกียจพวกทัวอะไรโทรชวนไอ้วันนี้ฟังบรรยายไหมไปพี่น้องนี่คือความสำคัญของญะมาอะห์อัลลอฮ์ให้บารอกัตอีมานมันจะช่วยกระตุ้นอินชาอัลลอฮ์นะครับก็บอกพี่น้องนะอันนี้อีมานมีขึ้นและมีลงเอาละนะเที่ยงมีคำถามไหมครับอันนี้มีคำถามที่ส่งตั้งแต่เมื่อกี้เลยขออนุญาตดื่มน้ำนะครับช่วงถามตอบไม่เป็นไรดื่มน้ำได้อันนี้พี่น้องถามนะว่าชายหญิงแต่งงานกับคนต่างศาสนิกจะมีปัญหาอะไรตามมาอย่าเพิ่งคิดถึงปัญหาสิครับเรายังไม่ได้เริ่มคิดปัญหาแล้ว
เราจะเอาอย่างนี้ว่าจะมีปัญหาอะไรตามมา ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ต่างศาสนิกแต่งกับมุสลิมก็มีปัญหา ทุกชีวิตต้องมีปัญหา แต่ผมบอกถ้ากับต่างศาสนิกเนี่ยนะสิ่งสำคัญที่สุดนะพี่น้องที่น่ากลัวนั่นคือหากเขาไม่ได้เข้ามาเต็มร้อยอัลลอฮฺอะลัมหรือเข้ามาเต็มร้อยท่านเป็นมุสลิมเดิมท่านต้องคิดเสมอว่าคิดจะโดดช่วยคนจมน้ำท่านต้องมั่นใจว่าท่านว่ายน้ำแข็งไม่อย่างนั้นตายคู่พี่น้องคนต่างศาสนิกเข้ามาพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์ขอโทษนะครับอันนี้แม่รุ่นหนุ่มๆนี่ก็นิกากันไปแล้วนะมีมุสลิมะคนหนึ่งอันนี้ผมบอกทักเข้ามาในอินบ็อกซ์ผมอาจารย์คะหนูเป็นมุอัลลัฟก็ยังสาวยังวัยรุ่นอยู่เข้ารับอิสลามแต่งกับบังสุดท้ายวันหนึ่งบังไปซะแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ผมติดมาในใจจนวันนี้กับน้องมุอัลลัฟคนนี้นะครับสิ่งที่เขาถามผมว่าอาจารย์แล้วหนูจะอยู่ยังไงคะหนูอยากเป็นมุสลิมแต่หนูยังละหมาดไม่เป็นอยากละหมาดอยากอยู่ในศาสนาแต่วันนี้บังทิ้งหนูไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคนอยากมาเป็นมุสลิมอยากเรียนศึกษาโดยจริงแต่ผู้ชายเราเอาเข้ามาเล่นๆสุดท้ายได้คนใหม่แล้วไปเลยคิดเอาคนมารับท่านต้องอบรมและดูแลเขาให้ดีมากเพราะผลบุญนะพี่น้องบางครั้งไม่ใช่เขาเข้าคนเดียวพ่อแม่เขาอาจจะตามเข้าอีกทั้งครอบครัวยิ่งใหญ่ฉะนั้นเอาเขามาแล้วจงดูแลเขาให้ดีอินชาอัลลอฮ์นะครับและผมเห็นว่าศักยภาพในการดูแลมุสลิมเดิมจะดูแลผู้หญิงที่เป็นมุอัลลัฟะง่ายกว่าผู้หญิงมุสลิมที่เอามุอัลลัฟผู้ชายเข้ามาเพราะผู้หญิงไม่มี power ในการบังคับสามีแต่ไม่ใช่ไม่ได้นะครับได้แต่ตามอาดะห์ผู้ชายเราเนี่ยกาวามูนเข้มแข็งกว่าดึงภรรยาได้ผมรู้จักคู่หนึ่งผู้ชายเป็นมุสลิมได้ผู้หญิงมุอัลลัฟคุมฮิญาบตลอดเลยผู้หญิงคนนี้จุดหนึ่งที่ผมถามทำไมถึงคุมฮิญาบตลอดผู้หญิงนี่ตอบว่าอะไรรู้ไหมครับหนึ่งเขาได้รับคำสบประมาทตอนแต่งตอนแรกบ้านสามีไม่รับว่าเอาทำไมคนแบบนี้หนูแสดงออกให้เห็นว่าเป็นมุอัลลัฟแต่รักษาฮิญาบสองบังสั่งเอาไว้พี่น้องผู้หญิงถ้าอยากได้สวรรค์เชื่อฟังสามีอินชาอัลลอฮ์สวรรค์คือของท่านบังสั่งเอาไว้ว่าให้หนูคุมฮิญาบการตามสามีนะพี่น้องเวลายังมีหน้าสงสารนะท่านหญิงฟาติมาไม่ใช่ลูกสาวท่านนบีนะครับเป็นภรรยาของอุมัรบินอับดุลอาซิซคอลิฟะยุคหนึ่งของอุมัวิยะห์อุมัรบินอับดุลอาซิซเหมือนที่เรารู้กันในความสมถะท่านอุมัรบินอับดุลอาซิซให้ภรรยาฟาติมาเลือกว่าถ้าเจ้าอยากอยู่อย่างสบายฉันอนุญาตให้เจ้ากลับไปอยู่กับพี่เจ้าพี่ของฟาติมาเป็นคอลิฟะพ่อของฟาติมาเป็นคอลิฟะสามีฟาติมาก็เป็นคอลิฟะแต่อุมัรถอนทั้งหมดเครื่องประดับของฟาติมาที่ใส่อยู่เข้าไปตุนมาให้หมดเลยแต่ถ้าเจ้าอยากอยู่สบายฉันอนุญาตให้เจ้ากลับไปอยู่กับพี่ได้ท่านหญิงฟาติมาภรรยาอุมัรบอกว่าฉันขอเลือกอยู่กับท่านถอดออกหมดเลยพี่น้องจนวันที่อุมัรเสียชีวิตพี่ของฟาติมาพี่น้องมาหาฟาติมาแล้วบอกว่าตอนนี้อุมัรไม่อยู่แล้วนะเธอสามารถแต่งตัวสวยๆได้เครื่องประดับประดาได้คำพูดหนึ่งที่ฟาติมาตอบกับพี่ชายพี่น้องบอกว่าฉันไม่เคยทรยศเขาตอนที่เขามีชีวิตวันนี้เขาตายแล้วฉันก็จะไม่ทรยศเขาเช่นกันมาชาอัลลอฮ์ได้ภรรยาแบบนี้ยิ่งกว่ารถเบนซ์ล้านคันพี่น้องยิ่งกว่ารถปอร์เช่ยิ่งกว่ารถใดๆทั้งสิ้นนี่คือภรรยาต่ออัสสามีลงกุโบร์แล้วนางก็จะไม่ทำในสิ่งที่สามีไม่ชอบทำได้ไหมครับเราบางทียังไม่ตายเลยต้องสักบังไม่อยู่ไม่เป็นไรสักหน่อยหนึ่ง
จำนะพี่น้องนี่คืออามันนะครับนี่บอกมีความคิดทำไมผมมาอาติกเจอคำถามนี้ตลอดเลยนะคนอนาติกนี่มาชาอัลลอฮ์นะมีความคิดเก็บงำเก็บกดอะไรเรื่องนี้หรือเปล่าบ้างมีความคิดจะมีภรรยาคนที่สองควรทำอย่างไรนะในอิหม่ามอัลลบนะอันนี้ไม่ใช่อิหม่ามอัลลบเขียนนะครับคนอื่นนะขอความเห็นแนะนำจากอาจารย์ด้วยโอ้อย่าให้ผมแนะนำเลยครับเพราะถ้าผมแนะนำท่านมีปัญหาท่านจะโบยมาที่ผมเลยคือเรื่องนี้มันแนะนำกันไม่ได้นะครับแต่จะบอกอย่างเดียวว่ามีจริงๆอัลลอฮ์เริ่มกับสองนะก่อนจะไปหนึ่งมัสนาก่อนเลยสองไปก่อนเลยสามสี่คนที่มีหนึ่งพวกไร้ศักยภาพผมพูดจริงๆนะพี่น้องคนที่แบบพื้นๆน่ะถ้าเจ้าไม่มีความสามารถฟาว่าให้ได้คนเดียวพอแล้วแต่แสดงว่าใจเย็นๆว่าหายใจก่อนนะหายใจก่อนหายใจนะผู้ชายที่แมนนะพี่น้องอันนี้พูดไม่ได้ว่าเราจะเอาหรือไม่เอาอะไรไม่เกี่ยวนะอัลลอฮ์บอกคือริจัลผู้ชายนะพี่น้องเขามีทรัพย์และมีสุขภาพความสามารถเขาแต่ง2 3 4วงเล็บดูแลได้อย่างยุติธรรมสุดยอด2 คนอีหม่านพอๆกันอิลมูพอๆกันอาวุโสพอๆกันเกิดเลือกอามิตรเท่ากันหมดทุกอย่างหน้าตาก็หล่อพอๆกันบุคลิกก็พอๆกันไม่รู้จะเลือกใครแล้วเลือกคนที่มีเมียเยอะกว่าและให้ความยุติธรรมได้เพราะอะไรรู้ไหมพี่น้องมันเจ้ากันหมดแล้วทุกข้อเลยครับสมมุติเราจะเลือกอามิตรกลุ่มนะเจ้ากันหมดทุกข้อเลยเอาฮัฟฟัดกุรอานฮัฟฟัดมาด้วยกันนี่ไอ้บางนี่มีภรรยา3ไอ้นี่มีแค่2อันนี้ดูแลได้สมบูรณ์พี่น้องอินชาอัลลอฮ์หวังว่าเขาจะมีบางอย่างที่สามารถปกครองคนในเครือข่ายดูแลเขาได้อันนี้ไม่ใช่ตัวบทนะแต่เป็นเขาเรียกถ้ามันเจ้ากันขนาดนั้นไม่รู้จะเลือกใครแล้วเลยบอกว่าอาริจาลุกาวามูนผู้ชายจะมีภรรยามากกว่า1 คนไม่ธรรมดานะท่านต้องสามารถนอกจากใจนอกจากทรัพย์นอกจากร่างกายสติและอารมณ์ท่านต้องคุมได้มากกว่าคนอื่นเพราะผู้หญิงอีมานเยอะยังไงก็หึงกันตลอดจริงหรือไม่ฮะจริงนะแม่พระเป็นได้แต่พระเพลิงมีอารมณ์ตลอดพี่น้องผู้ชายจึงต้องดูแลให้ได้จะมี2 มี 3อันนั้นสิทธิของท่านแต่จำไว้นะครับว่ามีกี่คนต้องให้ความยุติธรรมให้ได้และต้องดูแลให้ได้และต้องซอบัตให้เยอะซอบัตมากๆอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนขยันฟังบรรยายเข้าใจไหมคำสั่งเข้าใจไหมไม่เป็นไรขอโทษนะครับยืมชื่อนี่มานี่ฟังบรรยายบ่อยน่าจะใจกว้างเป็นแม่น้ำอินชาอัลลอฮ์ไม่มีปัญหาอย่าวางใจนะมะคนเวลาเป็นไข้ตัวร้อนทุกคนนะเวลาอารมณ์ขึ้นนี่มาหรือนี่ซอไม่เกี่ยวมันมาหมดอารมณ์หญิงท่านลึกนักจะมี2แล้วท่านต้องดูแลให้ได้นะผมไม่แนะนำนะครับแล้วก็ไม่ได้ชี้แนะแต่ละคนไปอิสติคอรอกันเองนะอิสติคอรอกันเองแล้วบางคนบอกว่ามีแบบไม่บอกได้ไหมอาจารย์มีไหมครับมีแบบไม่บอกแบบเราอาสุลำบากหน่อยเพราะไม่ค่อยมีไปสัมมนาที่ไหนแต่บางคนได้สัมมนาบางรอบไม่ได้สัมมนามาดูแล้วนะบางคนไปไหนเนี่ยบางพอดีมีอบรมพนักงานที่อุดร3 วันไม่แปลกเพราะเราอบรมมาตั้งแต่เข้าทำงานใหม่ๆแล้วปกติสามีไป4 วันบ้างอบรมอาทิตย์หนึ่งบ้างหลังจากนั้นอบรมจนเกษียณเลยพอเกษียณแล้วอบรมต่อบอกอบรมอะไรบ้างเกษียณแล้วเขาให้ไปเป็นวิทยากรผู้ชำนาญงานอบรมน้องๆสุดท้ายความแตกอบรมจบครบหลักสูตร4 คนนะลูก4 คนนะบอกไม่บอกเลยได้ไหมมันก็ได้แต่ผมไม่เห็นด้วยเพราะอะไรรู้ไหมครับถ้าไม่บอกเลยเนี่ยปัญหาเยอะสู้บอกให้รู้ตอนแรกร้องไห้ทีเดียวแล้วขอโทษแล้วเคลียร์ให้ได้แต่นั่นแหละครับชีวิตจริงไม่ใช่ละครไม่ใช่ละครและภรรยาเราอีหม่านไม่เข้มแข็งเหมือนอุมมุลมุมินีนนะเหมือนบรรดาภรรยาของซอฮาบะห์ฉะนั้นยุคนี้
ท่านต้องทำใจในการยอมรับนะอินชาอัลลอฮ์นะถ้ามันไม่ได้จริงๆค่อยไปเอาฮุรุนอีนแล้วกันนะอัมศักดิ์อันนั้นไม่หึงแล้วนะอินชาอัลลอฮ์นะครับอัลลอฮ์อัลลอฮ์เชิญครับฟังเชิญครับอัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์ครับไซกอตุลเมาต์เนี่ยลิ้มรสความตายแสดงว่าตอนจะตายเนี่ยมันมีหลายรสชาติเจ็บปวดทรมานความสุขท่านต้องได้ลิ้มรสตอนนั้นอันนี้ก็อธิบายว่าลิ้มรสความตายไม่ใช่เรื่องอาซาบกูโบสเองนะอันนี้ซอเฮดอายะเลยคือลิ้มรสความตายฉะนั้นตายมีรสชาติแล้วแต่เราเลือกถ้าท่านอยากตายอย่างมีความสุขท่านต้องใช้ชีวิตอย่างที่อัลลอฮ์พอใจแต่เป็นการันตีอย่างหนึ่งว่าทุกคนต้องลิ้มรสความตายส่วนในรายละเอียดอะดิษอายะนี้ต้องไปดูในตัฟซีรอีกทีนะครับอินชาอัลลอฮ์จริงๆน่าทำบุคคลสำคัญนะถ้าผมมาอีกถ้ามีประสงค์อัลลอฮ์ประสงค์กุลุนับสินไซกะตุลเมาอินชาอัลลอฮ์นะครับอัลลอฮฺอะลัมนะก็ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับมานะยังไงก็ผิดพลาดประการใดขอมาอัพพี่น้องทุกท่านนะครับไปเราได้เจอกันใหม่พี่น้องอินชาอัลลอฮ์ญะซากุมุลลอฮ์ครับบิลลาฮิตตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอัลฮัมดุลิลลาฮ์